TB Take Off Podcast แค่อยากให้รู้เอาละครับทุกคนครับวันนี้ TB Take Off กลับกันใหม่อีกแล้วนะครับ ครับ เราอยู่ในรายการ TB Take Off Podcast แค่อยากให้รู้ครับผม วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไรกันครับพี่เต้ เกี่ยวกับประวัติของเมืองที่เราแบบเคยดูเคยชอบ ที่เกี่ยวกับม้าไม้ใช่ไหม ประมาณนั้นครับพี่ เนื่องจากตอนนี้นะครับกำลังมีภาพยนตร์ที่เป็นกระแสที่กำลังเข้าโรงภาพยนตร์นะครับจากผู้กำกับชื่อดัง ครับผม เขาคือใครครับพี่เต้ คริสโตเฟอร์โนแลนครับพี่ ทุกคนก็รู้จักผู้กำกับท่านนี้ดีนะครับ ครับ ผู้กำกับแห่งประวัติศาสตร์คนหนึ่งเลยนะครับ ที่กำกับหนังหลาย ๆ อย่างนะครับ ครับ และเป็นผู้กำกับชื่อดังที่เก่งมาก ๆ คนหนึ่งเลยนะครับทำหนังเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของสงคราม ครับ ทำหนังเกี่ยวกับซุปเปอร์ฮีโร่ก็ทำมาแล้ว ครับพี่ ทำหนังเกี่ยวกับเวลาก็ทำมาแล้ว อ่า และตอนนี้ผู้กำกับท่านนี้นะฮะ ครับ มากำกับหนังเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเมืองกรีกโบราณนะครับ อย่างเมืองทรอยนะครับผม ใช่ครับผม แต่อยู่ในอีกมุมมองหนึ่งก็คือชื่อเรื่องว่า The Odyssey นะฮะ เราจะมาเล่าประวัติศาสตร์ของเมืองทรอย ครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเกิดสงครามทำไมถึงมีเรื่อง The Odyssey ขึ้นมานะฮะ ครับ วันนี้เราจะมานำเสนอในเรื่องสงครามเมืองทรอยนะครับผมสงครามเมืองทรอยนะครับผมที่เรียกกันว่าโทรจันวอร์นะครับ ครับ เป็นความขัดแย้งในเทพนิยายกรีกโบราณ ระหว่างกองทัพกรีกและชาวกรุงทรอย ครับผม เกิดขึ้นจากการที่เจ้าชายปารีสนะครับ ครับผม แห่งทรอยลักพาตัวพระนางเฮเลนผู้สิริโฉมจากพระสวามีแห่งสปาร์ตานำไปสู่การล้อมเมืองนานถึง10 ปีเลยนะครับ ครับ ก่อนที่กรีกจะใช้กลลวงม้าไม้บุกเข้าไปทำลายเมืองได้สำเร็จเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันตรงนี้นะครับ ครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับพี่เด้ชนวนเหตุสงครามนะครับ ครับผม เกิดจากการประกวดความงามของ3เทพีนะครับ ได้แก่เทพีฮีรานะฮะ ครับ เทพีอาเทนา ครับ และเทพีอโฟไดต์ ครับผม โดยเจ้าชายปารีสแห่งทรอยได้ตัดสินให้เทพีอโฟไดต์เป็นผู้ชนะ ครับ เทพีจึงดลบันดาลให้พระนางเฮเลนหญิงที่งามที่สุดในโลกตกหลุมรักปารีสนะครับและยอมตามเสด็จไปยังกรุงทรอย ครับ พระเจ้าเมเนเลฮัสแห่งสปาร์ตาจึงรวบรวมพันธมิตรกองทัพของกรีกเนี่ยนะฮะเพื่อไปชิงพระนางเฮเลนนี้กลับคืนมานะครับผม ครับ นี่คือชนวนสงครามนั่นเองสาวงามอันตราย ใช่ครับพี่ ครับ ทีเนี้ยสงครามครั้งเนี้ยพี่มันเป็นการสู้รบที่ยาวนานเป็น10 ปีเลยนะครับ ครับผม ซึ่งกองทัพกรีกเนี่ยนับพันน่ะนำโดยกษัตริย์อากาเมมนอนได้เดินทางมายังเมืองทรอย ฝั่งกรีกที่มีนักรบที่เก่งกาจที่สุดก็คืออะคิลิสพี่ ครับ ส่วนฝั่งทรอยเนี่ยจะมีเจ้าชายเฮกเตอร์คุ้นไหม อันนี้นะถ้าทุกคนเคยดูหนังเรื่องทรอยนะฮะ จะรู้จักอะคิลิสดีนะ ใช่ครับผม ซึ่งเป็นนักรบที่เก่งแบบใช้คำว่าเก่งมากๆเลยนะ ใช่ครับพี่ซึ่งเจ้าชายเฮกเตอร์เนี่ยเป็นแม่ทัพผู้ปกป้องเมืองอย่างกล้าหาญ ส่วนเจ้าชายเฮกเตอร์เนี่ยเป็นเจ้าชายที่ต่อต้านอะคิลิสเนี่ยได้อย่างสมน้ำสมเนื้อมากเลยนะครับ ทุกคนก็น่าจะแบบติดตาได้ดูหนังเรื่องนี้กัน ครับ นะ ผม ซึ่งการรบที่ยืดเยื้อเนี่ยเพราะว่ากำแพงเมืองทรอยนั้นแข็งแกร่งมากๆเลยพี่ ครับผม จนกระทั่งอะคิลิสสังหารเฮกเตอร์ได้สำเร็จแต่ต่อมาอะคิลิสเนี่ยก็ถูกปารีสยิงธนูเข้าที่จุดอ่อนบริเวณส้นเท้าจนเสียชีวิตครับพี่ ครับผม แล้วก็กลม้าศึกไม้ซึ่งเป็นตัวจบสงครามนะครับผมเมื่อสงครามยืดเยื้อจนฝ่ายกรีกคิดแผนการสร้างม้าไม้ขนาดใหญ่ ครับผม โดยมีนักรบซ่อนตัวอยู่ภายในนะครับ จากนั้นแกล้งทำเป็นถอยทัพและเล่นเรือกลับไปชาวทรอยเนี่ยหลงเชื่อว่าม้าไม้เนี่ยเป็นของขวัญสัญลักษณ์แห่งชัยชนะครับจึงลากเข้ามาไว้ในเมืองอย่างที่ไม่ได้คิดเลยว่ามันจะเป็นกลอุบายครับผม ตกกลางคืนเนี่ยเหล่านักรบกรีกก็ค่อยๆทยอยออกจากม้าไม้ครับ เปิดประตูเมืองให้กองทัพกรีกแอบย้อนกลับเข้ามาบุกเข้าไปปล้นสะดมและก็ทำลายเมืองทรอยจนสิ้นซากเลยครับผมถือว่าเป็นแผนที่แยบยลมากนะใช่ครับปัจจุบันหลักฐานการขุดทางโบราณคดีที่เมืองคิซาลิกนะครับผมในประเทศตุรกีสนับสนุนว่าเมืองทรอยนั้น
มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ยุคสำริดนะฮะเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยถูกร้อยเรียงผ่านวรรณกรรมชิ้นเอกของโลกอย่างมหากาพย์อีเลียดและโอดิซิสนะครับผมของโฮเมอร์นั่นเองทีนี้ที่พี่บอลบอกว่าเมืองทรอยในเรื่องมันเป็นเมืองที่มีอยู่จริงใช่ไหมพี่ครับผมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับครับเมืองทรอยเนี่ยหรือว่าที่เขาเรียกกันชื่อว่าอิลิออนครับพี่ครับผมมันเป็นเมืองโบราณที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์นะครับผมเขาตั้งอยู่บริเวณเนินเขาฮิสซาลิกเมืองชานักคาเล่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของตุรกีครับพี่ครับผมติดกับชายฝั่งทะเลอีเจียนและช่องแคบดาร์ดาเนลซึ่งเมืองนี้มีอายุเก่าแก่มากกว่า 4,000 ปีเลยนะโด่งดังจากมหากาพย์กรีกโบราณเรื่องอีเลียดที่พี่พูดถึงเมื่อกี้ครับของโฮเมอร์ซึ่งเขาเล่าเรื่องสงครามกรุงทรอยแล้วก็กลศึกม้าไม้เมืองทรอยเอาไว้ครับพี่ครับผมคราวนี้เรามาฟังเรื่องลำดับยุคทางประวัติศาสตร์9ชั้นอารยธรรมเลยพี่แบบลงลึกไปเลยก็คือเมืองทรอยเนี่ยมีการลำดับชั้นนะแล้วสืบทอดกันมาอย่างต่อเนื่องนะใช่ครับยังไงต่อครับพี่เด้มันเป็นแบบการขุดค้นทางโบราณคดีซึ่งเริ่มต้นโดยไฮริชชลีมันครับผมครับในปีคศ1871ซึ่งเขาพบว่าจริงๆแล้วเมืองทรอยไม่ได้มียุคเดียวนะครับแต่เป็นการสร้างทับถมกันเป็นชั้นๆถึง9ยุคหลักๆเลยครับพี่เราจะแยกดังนี้นะครับครับขั้นแรกก็คือเมืองทรอย1 ถึง 5ครับเมื่อประมาณ 3,000 ถึง 1,900 ปีก่อนคริสตกาลครับผมครับซึ่งเขาเรียกว่ายุคสำริดตอนต้นเริ่มต้นจากหมู่บ้านป้อมปราการขนาดเล็กแล้วก็เติบโตขึ้นในชั้นทรอย2ซึ่งคนพบขุมทรัพย์ทองคำแล้วก็เครื่องประดับล้ำค่าครับพี่ครับผมยุคต่อมาจะเป็นทรอย6 ถึงทรอย7ประมาณ 1,900 ถึง 950 ปีก่อนคริสตกาลครับผมครับผมซึ่งยุคนี้เป็นยุคสำริดตอนกลางถึงตอนปลายครับเมืองได้ขยายขึ้นแล้วก็มั่งคั่งขึ้นมากเลยครับครับผมแล้วก็มีกำแพงหินขนาดมหึมาเลยพี่ซึ่งนักโบราณคดีคาดว่าชั้นทรอย6เนี่ยครับถูกทำลายด้วยแผ่นดินไหวนะเดี๋ยวเขาเรียกกันว่าทรอยไวล่าถูกเผาทำลายแล้วก็พบร่องรอยสงครามคือเมืองทรอยในยุคของกษัตริย์เพรียมแล้วก็สงครามในตำนานของโฮเมอร์นี่แหละพี่ครับผมต่อไปจะเป็นยุคสุดท้ายแล้วเป็นทรอย8 ถึงทรอย9ครับผมครับผมประมาณ700 ปีก่อนคริสตกาลถึงคริสตศักราชที่400ครับพี่ครับโดยยุคกรีกและโรมันเนี่ยเมืองได้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นสแกลอิเลียมกลายเป็นศูนย์กลางทางศาสนาแล้วก็ที่ท่องเที่ยวของจักรพรรดิโรมันเนื่องจากชาวโรมันเขาเชื่อว่าพวกตนเนี่ยสืบเชื้อสายมาจากเอเนียสฮีโร่ผู้รอดชีวิตจากกรุงทรอยครับพี่ครับผมนี่ก็คือที่มาที่ไปของเมืองทรอยในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะฮะครับผมต่อมานะครับสงครามกรุงเมืองทรอยเนี่ยเป็นสงครามระหว่างกรุงทรอยกับกองทัพกรีกใช่ไหมครับครับพี่ที่ยืดเยื้อยาวนานถึง10 ปีเลยทีเดียวครับสาเหตุก็เพราะว่าการลักพาตัวพระนางเฮเลนนี่แหละนะทีนี้เนี่ยเรื่องใหญ่ของเราเนี่ยเรื่องแรกก็คือเกี่ยวกับตัวละครที่สำคัญนะ3 คนเลยทีเดียวนั่นก็คือกษัตริย์เพรียมแฮกเตอร์และอะคิลิสนี่เองนะฮะ3 คนนี้คือแกนหลักเลยนะฮะเพรียมเป็นกษัตริย์ที่ดีนะฮะแห่งกรุงทรอยมีโอรสและพระธิดาถึงอย่างละ50 คนครับโอ้ยเยอะมากเลยก็คือโอรสเนี่ยมี50 คนเลยนะมีปารีสเป็นบุตรชายคนที่2ที่ได้ชื่อเป็นชายผู้รู้จักความงามของผู้หญิงดีที่สุดในโลกและเป็นสาเหตุเริ่มต้นของสงครามกรุงทรอยจากการที่เจ้าชายเนี่ยตัดสินให้วีนัสเป็นเทพธิดาที่สวยที่สุดในบรรดา3 เทพสตรีนะฮะคือเฮราอาเธนาและอโฟไดต์หรือวีนัสนั่นเองครับผมเพราะวีนัสสัญญาว่าถ้าปารีสตัดสินว่าเธอสวยที่สุดจะให้รางวัลตอบแทนกับเจ้าชายนะครับก็คือให้ผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกเป็นภรรยาครับพี่และผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกขนาดนั้นนะครับมีแค่1 เดียวเลยครับก็คือพระนางเฮเลนครับผมแต่นางเนี่ยมีพระสวามีอยู่แล้วนะแต่ความงามของนางเนี่ยครับไม่ว่าชายใดมองนะจะต้องถูกมนต์สะกดให้หลงรักกันเลยทีเดียวเพราะนางงามที่สุดในโลกนะเทพวีนัสเนี่ยจึงช่วยให้ปารีสเดินทางไปที่สปาร์ตาและปารีสก็ตกหลุมรักในทันทีเลยครับผมการลักพาตัวจึงเกิดขึ้นนะครับด้วยความช่วยเหลือของเทพวีนัสและสงครามกรุงทรอยจึงบังเกิดขึ้นครับผม
จริงๆแล้วสาเหตุเริ่มต้นจริงๆนะฮะถ้ามองจากมุมมองทั้งหมดที่เล่ามานะฮะ ครับ จริงๆแล้วสาเหตุก็มาจากเทพเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทพเวนัสนี่เองนะฮะ ครับ ที่เป็นคนต้นยุคทั้งหมดนะครับ ครับพี่ เฮกเตอร์เนี่ยเป็นพี่ชายของปารีส ครับ เป็นลูกชายคนโตของกษัตริย์เพรียม อืม เป็นลูกที่เพรียมรักมากที่สุด แล้วก็ภูมิใจมากที่สุดเพราะเป็นลูกที่ดีมากๆครับ ครับ เป็นสุภาพบุรุษและเป็นนักรบที่เก่งที่สุดของกรุงทรอย ครับ สำหรับเรื่องการลักพาตัวพระนางเฮเลนเฮกเตอร์ก็ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะครับกับการกระทำของน้องชายของตัวเองนะครับ แต่ว่ารักน้องชายมากนั่นเองนะครับ แล้วก็รักศักดิ์ศรีของเมืองทรอยซึ่งเมื่อน้องชายต้องการตามนี้ ครับผม พี่ชายก็สนองนะครับ เพื่อไม่ให้เสียศักดิ์ศรีของคำว่าเจ้าชายนะครับ ทีนี้เนี่ยสงครามกรุงทรอยอ่ะที่พี่เล่ามันก็คือเป็นตำนานใช่ไหม ครับ เราจะมาดูว่าตำนานกับความจริงมันเป็นยังไงพี่เรื่องเล่าในตำนานเนี่ยจริงๆสงครามปะทุขึ้นเพราะว่าเจ้าชายปารีสแห่งทรอยได้ลักพาตัวพระนางเฮเลนที่พี่บอกไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับ ครับ แต่ว่าข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์นี่พี่ในความเป็นจริงแล้ว ครับ ทรอยเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์ทางการค้าที่สำคัญมาก ครับ ควบคุมเส้นทางการเดินเรือ ระหว่างทะเลอีเจียนแล้วก็ทะเลดำครับผม ครับ นักประวัติศาสตร์ก็เลยวิเคราะห์ว่าสงครามที่เกิดขึ้นเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นการแย่งชิงผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและการค้าระหว่างชาวกรีกหรือว่าไมซีเนียนกับชาวโทจันครับพี่ ครับผมคือในเนื้อเรื่องทั้งหมดที่เราพูดกันมานะฮะ ครับ มันเป็นเชิงกึ่งประวัติศาสตร์ และเทพนิยายนะฮะ ครับ มันอยู่ระหว่างก้ำกึ่งกันนะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าประวัติความเป็นอันไหนจริงอันไหนเท็จแต่มันก็มีที่มาที่ไปใช่ไหมฮะ ครับ อย่างที่พี่เต้เล่าเมื่อกี้นะฮะ ครับ ทีนี้เนี่ยคนที่รู้เรื่องนี้ทั้งหมดในยุคนั้นน่ะก็คือคนเขียนนี่เอง คนเขียนก็คือโฮเมอร์นะฮะ ครับ นี่คือฝีมือระดับชั้นครูของโฮเมอร์นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เขียนเอาไว้เนี่ยก็จะมีประวัติศาสตร์กำกับไว้ด้วยนะ และต่อไปเราจะมาพูดถึงคนที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์คนหนึ่งเลย นั่นก็คือขุนพลที่ยิ่งใหญ่ อะคิลิสนี่เองนะ ครั ฮะ บผม เขาเป็นขุนพลที่ฝีมือดีที่สุดในกองทัพกรีก ครับ เป็นลูกของเทพเททิสกับกษัตริย์เพลิอุส ครับ แห่งไทอานะฮะ อืม เททิสเป็นเทพแห่งแม่น้ำ ครับ ในช่วงท้ายๆของสงครามกรุงทรอยเฮกเตอร์ถูกอะคิลิสสังหารในการต่อสู้แบบตัวต่อตัวนะครับ ครับ ถ้าทุกคนเคยดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะทุกคนจะได้เห็นการต่อสู้อันที่ยิ่งใหญ่ และมีศักดิ์ศรีเป็นเดิมพันครั้งนี้แน่นอน และอะคิลิสเนี่ย ครับ ก็นับถือเฮกเตอร์ในฐานะนักสู้ด้วยนะฮะ ความรักยิ่งใหญ่ของพ่อก็คือหลังการสังหารเฮกเตอร์นะฮะด้วยความแค้นของอะคิลิสจึงลากร่างของเฮกเตอร์ด้วยรถศึกไปทั่วสนามรบเลยนะฮะ ครับ อย่างแน่นอนที่สุดการตายของเฮกเตอร์สะเทือนใจชาวกรุงทรอยทุกคนเลยนะครับ แต่ที่กระทบมากที่สุดก็คือกษัตริย์เพรียมนี่เองนะฮะ ครับ ความปรารถนาใหญ่ที่สุดของกษัตริย์เพรียมก็คือต้องการได้ร่างของเจ้าชายเฮกเตอร์ ครับ กลับไปประกอบพิธีศพอย่างสมเกียรตินะฮะ อืม จริงๆแล้วอะคิลิสเนี่ยกระทำก็ผิดวิสัยของขุนศึกเหมือนกันนะครับ ครับ เพราะว่าเขาเป็นนักรบที่มีเกียรติแต่อะคิลิสเนี่ยก็ทราบแก่ใจดีนะฮะแต่ก็อยู่ในภาวะความโกรธแค้นที่เฮกเตอร์ฆ่าเพโตรคลัส ครับผม สหายรักที่สุดของอะคิลิสนะฮะ เขาใส่เสื้อเกราะและหมวกศึกของอะคิลิสไปต่อสู้แทนอะคิลิสนะครับที่กรุงทรอย ครับ และที่ไม่ยอมออกไปทำศึกแล้วถูกเฮกเตอร์ฆ่าตายด้วยความเข้าใจผิดว่าเพโตรคลัสเป็นอะคิลิสนี่เองนะฮะ ทีนี้เนี่ยอะคิลิสก็ได้ประหลาดใจพี่ที่ว่าจู่ๆก็มีชายชราบุกเข้ามาถึงในที่พัก ครับผม แล้วก็ประหลาดใจมากยิ่งขึ้น เมื่อชายชราคนนั้นคุกเข่าลงต่อหน้า อืม เอื้อมมือไปจับเข่าของอะคิลิสจูบมือของเขา แล้วก็เงยหน้าพร้อมกับกล่าวว่า นี่คือคนแก่ที่ไม่มีศักดิ์ศรียอมคุกเข่าจับมือของคนที่ฆ่าลูกชาย เพื่อขอให้สมเพศคนแก่คนนี้ อืม อะคิลิสก็เลยรู้เลยว่าเป็นกษัตริย์เพรียมครับผม อืม แล้วก็สำนึกในการกระทำของตน ก็เลยถามว่าท่านต้องการอะไร กษัตริย์เพรียมก็เลยบอกว่า ขอเพียงให้ท่านได้มอบร่างของเฮกเตอร์ เพื่อให้เราได้นำไปประกอบพิธีตามประเพณีของทรอยเท่านั้นครับ ครับผม กษัตริย์เพรียมก็เลยกล่าวอีกว่า ขอให้ท่านเนี่ยนึกถึงบิดาของท่าน ที่กำลังรอให้ท่านกลับไปจากทรอยอย่างปลอดภัย เ
พื่อไม่ต้องเศร้าเสียใจกับการสูญเสียบุตรดังเช่นเราในทีเนี้ยทั้งกษัตริย์เพรียมแล้วก็ขุนศึกหนุ่มอะคิลิสเนี่ย ครับ ก็เลยก้มหน้าร้องไห้ไปด้วยกัน ครับผม กษัตริย์เพรียมร้องไห้กับการสูญเสียบุตร ส่วนอะคิลิสก็นึกถึงบิดาที่กำลังรอเขาอยู่ และเพโตคลัสที่จากไปครับพี่ ครับ ทีเนี้ยมหากาพย์เลียสของโฮเมอร์จบลงกับการสงบศึกเป็นเวลา12 วันสำหรับการประกอบพิธีศพของเฮกเตอร์และก็ของเพโตคลัส ครับ แต่ว่าพี่ สงครามกรุงทรอยยังไม่จบนะ และจะดำเนินต่อไปจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายจริงๆของทรอยด้วยกลศึกม้าไม้ของโอดิสซิอุสนี่เองครับ นี่แหละครับ คือจุดจบของเมืองทรอยที่แท้จริงนะฮะ ครับ ก็เดอะเลียสเนี่ยเป็นมหากาพย์ที่มีการนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์มากมายหลายสิบเรื่องเช่นกันนะครับ ครับ ตั้งแต่ยุคแรกๆของภาพยนตร์เลยนะ ทรอยที่เป็นภาพยนตร์ยักษ์โดยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเท้าความเนื้อเรื่องส่วนนี้เป็นหลักนะครับผม ครับ แล้วก็ภาพยนตร์เกี่ยวกับสงครามเมืองทรอยส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ตรงกับมหากาพย์เดอะเลียสของโฮเมอร์บางเรื่องเจาะเฉพาะเหตุการณ์สำคัญเช่นตอนกลศึกม้าไม้ และจบที่ความพินาศของทรอยบางเรื่องเจาะเฉพาะบทบาทของตัวละครสำคัญเช่นเฮเลนอะคิลิสและโอดิสซิอุสนะครับผม ครับ ผู้ออกอุบายกลศึกม้าไม้นี่เองนะฮะ ถึงแม้ทรอยจะถูกใจคนดูเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าเนื้อเรื่องทรอยเนี่ยมันก็ยังมีบางส่วนที่ทำให้คนที่รู้ประวัติศาสตร์เนี่ยผิดหวังกันไปบ้างนะเพราะมันไม่ตรงนะฮะ ครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันทำให้ตรงยากนะเพราะว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมามากแล้วใช่ไหมฮะ ครับ เนี่ยถ้าในตำนานก็หนังเรื่องทรอยเนี่ยทุกคน ครับ จะจำภาพจำแบรดพิตต์ใช่ไหมฮะ ครับผม เพราะว่าเขาทำให้นึกถึงอะคิลิสเลยนะเขาแสดงออกมาได้ดีมากเลยนะครับ ใช่ครับ ซึ่งการแสดงของเขาตอนนั้นแล้วก็มีอีกหลายๆคนที่มาแสดงเนี่ยทำให้หนังเรื่องนั้นยังเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะตำนานยังถึงทุกวันนี้อยู่เลยนะฮะ ใช่ครับผม ส่วนหนังที่จะเข้าในเร็วๆนี้นะฮะ ครับ ก็เป็นหนังที่เกี่ยวกับเรื่องส่วนหนึ่งของเมืองทรอยสงครามเมืองทรอยนะฮะ ครับ ที่ไม่ได้อยู่ในหนังที่เราเคยดูมา มันเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับผม ครับ ซึ่งอันนี้ต้องทำความเข้าใจนะว่ามันเป็นอีกพาร์ทหนึ่งของภาพยนตร์ ครับพี่ เอาง่ายๆก็คือว่ามันเป็นอีกด้านหนึ่งของสงคราม ครับ ซึ่งมันเป็นไปด้วยกัน เราจะได้เห็นว่าการออกกลอุบายม้าศึกนั้นมาได้ยังไง คิดได้ยังไงนะครับผม ครับ ที่เราเล่ามากันวันนี้ฮะก็เป็นส่วนหนึ่งจากการที่ว่าจะมีภาพยนตร์เรื่อง The Odyssey เข้านะฮะ ครับผม ยังไงก็ลองไปติดตามรับชมประวัติศาสตร์เรื่องนี้กันดูนะฮะ ซึ่งผู้กำกับคนนี้ เราก็รู้กันอยู่ว่าเราเรียกกันท่านพ่อโนแลนนะฮะ ครับผม เขาทำเรื่องไหนก็ไม่ผิดหวังนะ ซึ่งคะแนน Rotten Tomato ออกมาดีมากๆเลยนะครับผมแนะนำให้ทุกคนไปดู แล้วทุกคนจะอยากกลับไปดูทรอยเวอร์ชันเดิมเช่นกันนะฮะ ครับ ยังไงวันนี้แล้วนะ ในรายการของเรานำเสนอไปไม่มากไม่น้อยนะครับ ครับ อาจจะมีความรู้ที่ตกหล่นไปบ้าง ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ในรายการ TB Take Off Podcast แค่อยากให้รู้ครับพี่ เราจะกลับมาใหม่อีกครั้งในเรื่องถัดๆไปนะครับผม ครับ สำหรับวันนี้ ครับ ผมพี่บอล ผมพี่เต้ครับผม ต้องลาไปก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ